สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง SRIOV ให้เพื่อนๆฟังนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเคยได้ยินคำว่า SRIOV หรือ Single Root I/O Virtualization นะครับก็ต้องบอกว่า SRIOV เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนามานะครับสำหรับอุปกรณ์ที่มีการเชื่อมต่อแบบ PCI Express นะครับซึ่งแน่นอนว่า PCI Express ปัจจุบันเนี่ยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ยิ่งพัฒนายิ่งมีแบนด์วิดต์สูงๆนะครับอุปกรณ์ที่มาเสียบเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่น Network Card Network Card ก็คือการ์ด LAN นี่แหละนะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นการ์ดจอหรือ VGA card นะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพหรือช่วยให้คนที่เขาต้องการประมวลผลอะไรบางอย่างเนี่ยสามารถใช้นะครับการประมวลผลส่งข้อมูลหรือส่ง Data เนี่ยจากอะไรที่มันอยู่บน Virtualization เสมือนว่าส่งตรงมายังฮาร์ดแวร์โดยไม่ผ่าน Virtualization เลยนี่คือคุณประโยชน์ที่มันจะได้ซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นแน่นอนว่ามันก็จะช่วยในแง่ของการ improve performance ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะขอพวกเรานะครับฝากพวกเรานิดนึงครับว่าท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับข้อที่1เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเองได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆก็คืออยากให้กดไลค์นะครับภายใต้คลิปนี้นะครับคนดูเยอะนะครับแต่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์หรือว่ากดไลค์เนี่ยน้อยเหลือเกินก็ฝากพวกเรานะครับช่วยกดไลค์ได้นะครับช่วยกดไลค์ให้ทางช่องด้วยให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆเป็นการอัปเดตความรู้พวกเราหรือถ้าให้ดีกว่านั้นนะครับพวกเราสามารถเข้ามาจอยนะครับถ้าเข้ามาช่อง Tech Adopt นะครับกด Subscriber ช่อง Tech Adopt แล้วนะครับสามารถจอยเป็นเมมเบอร์ได้นะครับ Tech Adopt ตอนนี้มีเมมเบอร์เนี่ยเยอะขึ้นต้องขอบคุณเมมเบอร์ทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับถือว่าเป็นการทำบุญแบบวิทยาทานร่วมกันท่านไหนที่เข้ามาแล้วบุญกุศลใดๆที่พี่ได้ทำเป็นเชิงวิทยาทานนะครับแบ่งปันให้ทั่วถึงทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดย Membership ของ Tech Adopt เนี่ยถ้าจอยเนี่ยเริ่มต้นที่50 บาทนะครับวันละบาทกว่าเท่านั้นเองนะวันละบาท50 ตังค์นิดๆนะครับหรือถ้าอยากจะเป็นสาวก Tech Adopt เลยเนี่ยก็150 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ VVIP ก็นะ750 บาทต่อเดือนนะครับท่านไหนที่เข้ามาสนับสนุนแล้วขอบคุณนะครับบุญกุศลที่ผมได้รับนั้นมันอาจจะไม่เป็นรูปมาทำนะครับแต่ถ้าในนามมาทำสิ่งนี้มีจริงแน่นอนก็ขอให้ครอบครัวและท่านไหนมีลูกก็ขอให้ลูกฉลาดมีสติปัญญาล้ำเลิศนะครับท่านไหนไม่มีลูกก็ขอให้ความจำดีนะครับทำสิ่งไหนก็ให้ราบรื่นนะโอเคก็ฝากไว้ด้วยครับช่องเรายังมีการอัปเดตข้อมูลความรู้พวกนี้เยอะแยะมากมายและที่สำคัญมันเป็นการapply หรือ adapt นะครับคงไม่ใช่การมารีวิวว่าอุปกรณ์ชิ้นโน้นชิ้นนี้นะครับผมอาจจะไม่ถนัดแต่ถ้ามีทำก็จะมาบอกเชิงคุณประโยชน์ให้พวกเราฟังทีนี้เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาของเราเลยนะครับก็ต้องบอกว่า SRIOV เนี่ยมันมีมานานมันไม่ได้เพิ่งมีตอนที่พี่มาพูดนะครับแต่พวกเราอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า SRIOV หรือ Single Root I/O Virtual เนี่ยนะครับมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ปกติแล้วนะครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูนะสักครู่นะครับให้ดู switch in the VM kernel to handle traffic เดี๋ยวให้ดูนะครับก็ผมเปิดวิดีโอของช่องนี้ไว้นะครับซึ่งก็เป็น VMware เอกสารแหละซึ่งก็จะเอามาขยายความให้พวกเราได้เข้าใจง่ายๆนะครับถึงได้เอามาช่วยในการที่จะเป็นสื่อประกอบในการอธิบายก็ขอบคุณสื่อของ VMware ด้วยนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูตรงนี้ครับพวกเราจะได้เข้าใจง่ายต้องออกตัวก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย SRIOV มันเป็นเทคโนโลยีกลางนะครับที่แน่นอนว่านะครับเราเนี่ยมีอุปกรณ์หลายๆอุปกรณ์ที่เสียบบนเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็น PC โน้ตบุ๊กไม่มีหรอกนะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์แบบ PC นะและก็เซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับจะมีอุปกรณ์ที่เสียบสล็อตที่ชื่อว่า PCIe พวกเราทราบใช่ไหมว่า PCIe มันถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันน่าจะถึง PCIe 5 แล้วมั้งนะครับซึ่ง PCIe 5 ยิ่งแบนด์วิดต์เยอะมหาศาลนะครับและอุปกรณ์เนี่ยที่มันมีการเสียบ
ผ่านสล็อต PCIe เนี่ยนะครับมันก็คือเสียบบนเมนบอร์ดมีสล็อตนี้นะครับเมื่อมีแบนด์วิดท์ที่มันมากขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้การคุยระหว่างการจัดการหรือการสั่งการจาก CPU มาที่อุปกรณ์เหล่านี้มันทำได้ดีได้มากยิ่งขึ้นและรองรับแบนด์วิดท์มหาศาลมากยิ่งขึ้นนั่นคือปกติของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีเน็ตเวิร์ก100กิกมีเน็ตเวิร์ก10กิก25กิก40กิกใช่ไหมครับ40กิก100กิกถูกไหมครับณปัจจุบัน200กิก400กิกเน็ตเวิร์กนะครับที่เป็นฟิสิกอลที่เสียบผ่าน PCIe เนี่ย PCIe มันคือแบบนี้ความเร็วมันสูงและยังมีอื่นๆอีกนะอย่างเช่นนอกจากเน็ตเวิร์กการ์ดที่เห็นชัดก็อย่างเช่นการ์ดจอนะครับการ์ดจอไม่ว่าจะเป็นNVIDIA หรือ AMD หรือแบรนด์ไม่มีแบรนด์อื่นแล้วมั้งเนาะมี2แบรนด์นี่แหละนะครับแต่อาจจะเป็นยี่ห้ออื่น OEM ก็ยังเป็น NVIDIA หรือ AMD อยู่นะครับซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้มันเสียบผ่าน PCIe นะครับแต่ทำไมเราถึงมาคุยกันว่าเอ้ยแล้วมันเกี่ยวข้องกับ SR-IOV ยังไง SR-IOV เนี่ยนะครับมันก็คือคอนเซ็ปต์ที่นะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเครื่องอุปกรณ์ต่างๆเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยมีนะครับมีเมนบอร์ดอยู่เราฮาร์ดแวร์มาเสียบอย่างเช่นเน็ตเวิร์กการ์ดอย่างเงี้ยมาเสียบนะครับผ่านช่อง PCIe เนี่ยนะครับหรือ PCI Express เนี่ยนะครับแล้วก็แมปเน็ตเวิร์กขึ้นไปบนนะครับ virtualization แบรนด์ใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็น Nutanix ไม่ว่าจะเป็น VMware Proxmox หรือแม้กระทั่ง Microsoft Windows Server นะครับ Windows Server เนี่ยมันก็รองรับ SR-IOV แต่อุปกรณ์ที่มันจะรองรับ SR-IOV ไม่ใช่ทุกอุปกรณ์นะครับเวลาเราจะเปิดใช้สิ่งที่สำคัญต้องเช็คลิสต์ก่อนว่าแล้ว Network Card ของเราเนี่ยใช่มีการรองรับ SR-IOV หรือไม่ได้รองรับนะครับถ้าพูดถึงการ์ดแลนไม่ใช่การ์ดแลนทุกรุ่นจะสามารถเปิดใช้ SR-IOV ได้นะเข้าใจกันนะดังนั้นก่อนที่คุณจะสนใจและเช็คและใช้งานมันคุณก็ต้องเช็คก่อนว่าอุปกรณ์ของคุณเนี่ยมันรองรับ SR-IOV หรือไม่นะครับก็ไปเช็คได้ถ้ามันรองรับคอนเซ็ปต์มันก็คือว่านะครับเดิมทีมันจะมีเรื่องของที่คอมพิวเตอร์เราหรือเซิร์ฟเวอร์เรานะครับเมื่อเราติดตั้ง operating system ขึ้นมาสมมติเราติดตั้ง on premise นะครับก็คือมีเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วเสร็จปุ๊บบนเซิร์ฟเวอร์ก็เป็น Windows Server เลยหรือ Linux Server ติดตั้งตรงไม่ใช่ virtualize นะครับแน่นอนว่านะครับพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น OS อะไรมันก็จะเห็นใช่ไหมมันก็จะเห็นว่ามีการ์ดแลนนะครับถูกไหมครับหรือมีการ์ดจอนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่มีการส่ง Data generate data ข้าม network เข้าไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ CPU เนี่ยมันจะต้องมี interrupt ที่จะมาจัดการเรื่อง network จัดการเรื่องการ์ดจอจัดการเรื่องการ copy ส่งข้อมูลใช่ไหมครับ CPU เนี่ยจะเป็น interrupt ในการที่จะให้ clock cycle มา handle งานพวกนี้อยู่แล้วถูกไหมนะครับดังนั้นนะครับถ้าเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่มันทำหน้าที่นะเป็น on premise เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องCPU ที่จะต้องใช้เวลาหรือใช้ performance ส่วนหนึ่งมาจัดการงานด้านนี้นะครับงานด้านนี้นะอันนี้ไม่มีปัญหาแต่พอเป็น virtualization มันจะแตกต่างนะครับเพราะว่า virtualization ข้างบนมันมี VM เยอะแยะมากมายปกติแล้วนี่รูปนี้จะเห็นชัดนะครับรูปนี้จะเห็นชัดว่าจริงๆไม่ใช่รูปนี้เดี๋ยวหารูปที่มันเด่นชัดมากกว่านี้
ถ้าเช็คดูเองเนี่ยนะครับมันก็คือจะสังเกตว่าการ์ดเนี่ยมันเป็นรุ่น BCM 57416ถ้าเรามาดูพาร์ทเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเรามาดูพาร์ทเนี่ยมันก็คือพาร์ทนี้นะจริงๆผมก็เช็คดูแล้วนะมันก็รองรับแหละนะครับพวกเราก็ลองไปเช็คดูนะครับเมื่อกี้เข้าใจว่าพอดคลิปไว้แต่ไม่ได้พอดนะถามว่าเอ้ยทำไมผมนิ่งไปไม่ใช่นิ่งหรอกเพราะว่าเช็คอยู่นะครับแต่เอาเป็นว่านะผมเช็คว่าการ์ดของผมเนี่ยมันรองรับและผมก็ใส่ไป4อย่างตรงเนี้ยเขา Max 8ดังนั้นใน VMware นะครับจะมีคอนเซปต์ของ VMware ว่าเอ้ยมันให้ใช้แค่8นะถ้าสเปคชีตนะครับเขาบอกว่าเอ้ยมันรองรับนะถึง128 virtual function เนี่ยนะครับรองรับค่อนข้างเยอะมากก็อาจจะต้องดูว่านะครับก็อาจจะต้องดูว่าถ้าไปใช้กับ Linux เลยหรือ Proxmox หรืออย่างอื่นเนี่ยมันจะเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับแน่นอนว่านะเราเปิด virtual function นะครับเราเอา SRIOV มาใช้งานอาจจะไม่ได้เหมาะกับในทุกๆกรณีเพราะว่าโดยปกติแล้วอย่างที่เล่าพวกเราฟังว่าอย่างผมนะครับเราเซตอัพเซิร์ฟเวอร์1เครื่องมาเพื่อที่จะให้บริการ virtualization นะครับเป็นแบบคลัสเตอร์เป็นแบบ SA นะครับคำถามคือเราจะจำเป็นจะต้องเปิด SRIOV ไหมก็ไม่ได้จำเป็นหากไม่มีโจทย์นะครับหากไม่มีโจทย์ที่จะจำเป็นจะต้องใช้ performance เต็มที่นะครับก่อนหน้านี้บอกว่าการเปิด SRIOV เนี่ยมันช่วยเนี่ยครับเขาบอกนะ improve เห็นไหม improve network performance นะโดยการใช้ SRIOV ซึ่งคำว่า improve network performance มันหมายถึงจะได้ไม่ให้ CPU เนี่ยมาคอยจัดการหรือมี workload หรือถูก interrupt โดย network อันนี้คือวัตถุประสงค์ที่เขาบอกว่า improve how to improve โอเคเข้าใจใช่ไหมฮะดังนั้นในสถานการณ์ปกติของพวกเราที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ SRIOV หรือไม่ต้องการที่จะให้ VM วิ่งทะลุเพื่อใช้ performance ของ virtual function และทะลุไป physical function ของ SRIOV ของ network card แล้วนะครับหรืออื่นๆนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับต้องบอกว่า SRIOV มันไม่ได้มีเฉพาะอยู่บน network นะอาจจะเป็น GPU หรือการ์ดจอในบางกรณีที่ยังใช้อย่างเช่นใช้ระบบ VDI แล้วต้องให้มันเรนเดอร์พวกกราฟิกการ์ดไปด้วยเนี่ยคอนเซปต์นั้นเขาจะใช้ SRIOV นี่แหละนะครับเปิด SRIOV แล้วเปิด Part 2 ของไอตัวการ์ดจอหนึ่งเนี่ยมันไปซอยเป็น virtual function ของการ์ดจอได้เยอะแยะมากมายเพื่อที่จะให้นะครับพวก VDI virtual desktop เนี่ยมาใช้การ์ดจอจะใช้ได้อย่างหลากหลายในขณะที่เรามีแค่การ์ดจอ1ใบ2ใบ3ใบก็ว่ากันไปแต่มันก็ยังมี limitation อยู่ดีนะครับขึ้นอยู่กับ memory ของการ์ดจอมันจะมี memory ใช่ไหมครับ8กิก2กิก8กิกนะครับแล้วก็32กิก64กิก48กิกอะไรเงี้ยการ์ดจอก็มีแรมของการ์ดจอถูกไหมครับมันก็จะถูกจำกัดโดยโปรไฟล์ของ memory นั่นแหละโดยเช่นกันไม่ใช่มีแค่ network นะครับดังนั้นในกรณีที่เรา implement VMware ทั่วไปถามว่าจำเป็นจะต้องมาเปิด SRIOV หรือเปล่าเพื่อ improve performance ณ ปัจจุบันต้องบอกว่าไม่จำเป็นถ้าไม่มีเคสถ้าไม่มีกรณีที่คุณจะต้อง improve ใดๆทั้งสิ้นผ่านแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมบางโปรแกรมหรือต้องการ high throughput performance บางอย่างคุณไม่จำเป็นต้องเปิดแต่ถ้าคุณจำเป็นต้องเปิดคุณเช็ค network card คุณหรืออุปกรณ์ที่คุณใช้ที่เสียบผ่าน PCIe ว่ามันรองรับ SRIOV หรือไม่ถ้ารองรับคุณก็ใช้ได้ถ้าไม่รองรับในระดับฮาร์ดแวร์ก็ใช้ไม่ได้นะครับพอคุณเปิดแล้วเสร็จปุ๊บอย่างที่พี่รักเปิดเนี่ยนะครับพอเปิดปุ๊บมันจะขึ้น SRIOV active พอ active ปุ๊บมันจะเกิดนะครับ virtual นี่ครับเห็นไหมครับ Broadcom-net Extreme Ethernet Virtual Function ขึ้นทันทีนะครับมันเกิดจากไอ้2ตัวนี้แหละเปิดอย่างละ4เห็นไหมมันจะมี0 1 2 3เห็นไหมครับ0 1 2 3 0 1 2 3เห็นไหมครับ address ซึ่งมันเกิดจากเจ้า2ตัวนี้เปิดอย่างละ4เห็นไหมเนี่ย4เห็นไหมครับพี่เปิด4นะฮะอันนี้ก็4นะครับ maximum VMware บอก8นะครับถ้าเกินกว่านี้มันจะมีปัญหาเรื่อง performance
มีผลเสียมากกว่าดังนั้น Max ของ VMware คือ8แล้วกันนะครับเพื่อให้ performance ดีอยู่นะพอเปิดเสร็จปุ๊บเปิดเท่าไหร่ปุ๊บมันก็จะเห็นนะครับถ้าผมเปิดอันเดียวก็จะเห็น0 1 2 3อันนี้เปิดทั้ง2ขาอินเทอร์เฟซนี้ก็เห็นแบบนี้แล้วเวลาเอาไปใช้งานยังไงนะครับแน่นอนว่าคอนเซปต์อย่างที่บอกอะในรูปนี้นะครับมันก็ยังเหมือนเดิมมีพอร์ตมี virtual switch อันนี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับปกติพอร์ตกรุ๊ปเนี่ยครับผมก็ตั้งชื่ออย่างนี้เลยนะครับเรามาดูพอร์ตกรุ๊ปก่อนนะครับตั้งชื่อว่า VM10 Gig SIOV นะครับจริงๆตั้งชื่อว่าพอร์ตกรุ๊ปก็ได้ต่อคำว่าพอร์ตกรุ๊ปแต่เราไม่ใส่นะเพราะเป็นที่รู้กันพอร์ตกรุ๊ปตรงนี้นะครับพอร์ตกรุ๊ปแน่นอนว่ามันก็ต้องอ้างอิงผ่าน virtual switch เราก็มาทำ virtual switch นะครับเพราะ virtual switch ก็คือตัวจิ้มตรงกับนี่เห็นไหมครับแอดอัพลิงก์มาได้ทำไมเป็น1กิกเพราะว่าเน็ตเวิร์ก10กิกที่พวกเราที่พี่ใช้เนี่ยมันเป็น10กิกแบบเบสทีไงก็คือหัวแลนธรรมดาถูกไหมครับพอเสียบสาย1กิกไม่ได้เสียบเข้าแลนที่เป็น10กิกมันก็เห็นแค่1กิกนะครับก็มันก็เลยเห็น1กิกนั่นแหละนะจริงๆมันเป็น10กิกนะแต่พอเสียบผ่านสวิตช์1กิกมันก็เห็น1กิกโอเคไหมจะได้ไม่งงแล้วก็มีผ่าน V Switch เหมือนปกติเลยแล้วก็มีพอร์ตกรุ๊ปที่แอดนะครับอาศัย V Switch ตัวนี้เห็นไหม V Switch ตัวนี้นะครับโอเคไหมนะครับใน V Switch 1.1มีหลายพอร์ตกรุ๊ปได้นะมีหลายพอร์ตกรุ๊ปได้นะครับส่วนหลายๆพอร์ตกรุ๊ปเมื่อหลายๆพอร์ตกรุ๊ปเรื่องของการเซตเน็ตเวิร์ก VLAN ต่างๆเข้ามาในพอร์ตกรุ๊ปนั้นก็เป็นเรื่องเทคนิคของเน็ตเวิร์กนะอันนี้จะไม่พูดถึงนะครับพวกเราคงเก่งรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับตรงนี้โอเคต่อแล้วทำยังไงต่อนะครับถ้าเรามาดูนะครับฝั่ง VM นะขอมาดู VM สักเครื่องหนึ่งนะครับถ้าเราสร้างขึ้นมานะครับเอาตัวเทสนี้กันแล้วกันนะครับเทสนี้แล้วกันเดี๋ยว power off กันนะครับ power off ตัวนี้ก่อนนะ edit ลอง edit ดูนะอันนี้จะได้เห็นภาพนะครับถ้าจะใช้งานสิ่งหนึ่งที่เวลาเปิดใช้ SRIOV จะต้องทำคือมันจะบังคับให้เรา reserve นะครับ reserve all gate memory นะครับ all lock RAM เลยนะปกติ VMware เนี่ยนะครับมันจะทำการแชร์ memory แชร์ CPU นะครับแต่ SRIOV เปิดเมื่อไหร่นะครับมันจะถูก reserve ให้เกตนั้นๆอย่างเช่นอันนี้10กิกใช่ไหมครับมันจะล็อก10กิกให้เครื่องนี้เลยเพราะมันต้องการ consume memory เพื่อที่จะจัดการในการรับส่งข้อมูลตรงนี้แปลกดีนะมัน improve performance ของ CPU แต่มันก็มา fix memory ตรงนี้แหละนะครับพอเปิด SRIOV เมื่อไหร่มันจะถูก reserve all gate memory คอนเซปต์ที่ว่าบอลลูนนะครับ VM Gate พอเปิดใช้แบบนี้มันจะถูกฟิก memory ไปเลยถ้า memory คุณไม่พอนี่อาจจะเกิดปัญหาข้างเคียงได้สำหรับ VM Gate อื่นๆที่ยังใช้บอลลูน memory ก็ต้องไปวิเคราะห์ว่าบอลลูน memory ที่เหลือจาก VM ที่มันฟิกแบบนี้แล้วเนี่ยมันมีเพียงพอหรือเปล่าถ้าเมื่อไหร่ไม่เพียงพอจะมีการแย่งทรัพยากร memory กันนะพอแย่งไปก็จะเกิดปัญหา performance ตามมาดังนั้นก็ต้องพิจารณานะครับว่านี่มัน improve performance ในแง่ของ CPU ในแง่ของ network ก็จริงแต่มันเป็นเอฟเฟกต์อย่างอื่นได้เหมือนกันนะครับคุณจะต้องถูก reserve memory สมมติมี10เครื่อง10กิกแล้วใช้ SIOV มันจะถูกฟิกให้กับ VM พวกนี้เลยโดยไม่แชร์กับคนอื่นดังนั้น memory ที่เหลือกับ VM gate ต่างๆที่คุณ assign ไปใน total physical memory คุณมี256กิกถ้าคุณ assign SRIOV ให้กับ10กิก10กิก10เครื่องก็100กิกมันจะเหลือแค่150ตีไป140กิกแล้วกันที่เหลือมันอาจจะ reserve ไว้สำหรับ host ถูกไหมครับหรือ process อื่น140กิกเนี่ยก็เผื่อกับ VM gate ที่เหลือที่
มันจะต้องมาคอนซูมใช้ pool memory เนี้ยเพียงพอหรือเปล่าถ้าไม่เพียงพอนั่นน่ะเดี๋ยวจะเกิดปัญหา performance นะครับก็คือ memory มันไม่เพียงพอมันก็แหลกใช่ไหมครับดึงกันไปดึงกันมาก็เกิด bad performance อยู่ดีนะแต่ก็เรามาคุยกันในมุมของประโยชน์นะคนละประโยชน์แต่พอมามองในมุมของดีไซน์และมุมของการใช้งานภาพใหญ่มันก็ต้องมานั่งสังเคราะห์ว่าเฮ้ยมันอย่าพูดถึงแต่ข้อดีของไอ้เจ้านี่ดิ total system เราก็ต้องมองให้ออกในฐานะ system engineer นะเห็นไหมนะครับเนี่ยวิธีการก็คือสมมุติเราแอดnetwork adapter มานะครับแล้วก็เลือกนะครับพอร์ตกรุ๊ปใช่ไหมเสร็จปุ๊บในพอร์ตกรุ๊ปเราจะเห็น SRIOV part 2เราก็เลือกได้เลยนี่ครับจะไปจองมันจะเห็นนะว่านะเป็น RDMA Ethernet Controller 0 กับ 1ก็คือพอร์ตที่1กับพอร์ตที่2นั่นแหละพอร์ต0กับพอร์ต1ใช่ไหมครับสมมติเราเลือกพอร์ต1นะครับอันนี้ใช้ Mac ได้สุด8 virtual นะดังนั้น1เครื่องมันซัดไป 2-3 virtual มันก็ไม่ได้หมายถึงจำนวน VM นะ maximum ของ network การ์ดขาที่จะใช้นะพอใช้ไปตรงนี้เดี๋ยวใน VMware เวอร์ชันหลังๆใหม่ๆเนี่ยมันจะถูก allocate อัตโนมัติหลังบ้านนะครับเราก็เซฟแล้วมา power on ดูนะครับอันนี้มันก็จะขึ้นลักษณะอย่างนี้แหละแต่มันไม่เห็นว่า virtual function อะไรนะมันจะไม่เห็นหรอกนะเนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับแต่เดี๋ยวเราลองบูตขึ้นมาจะได้เห็นภาพชัดนะเดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับล็อกอินเข้าไปเดี๋ยวลองเต็มจอดูนะครับมาแล้วนะครับคลิปนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเปิดเบราว์เซอร์เยอะนะมันใช้ทรัพยากรไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าภาพของเน็ตเวิร์กที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไงมันจะเห็นแบบไหนนะครับนี่ฮะอันนี้คือการ์ดแลนปกติที่เราเห็นนะมีหลายวิวนะนี่คือการ์ดแลนปกติที่เราเห็นนะครับอันนี้คือการ์ด PCI Part 2 เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาเป็น Part 2 PCI Part 2เนี่ยขึ้นแบบนี้บนเสื้อนะครับอันนี้คือเวลามีการส่งข้อมูลมันจะวิ่งมา Ethernet 0 และ Ethernet 0เนี่ยจะถูกจัด Queue Packet ต่างๆผ่าน vSwitch Virtual Switch นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเป็น Part 2ลักษณะการจัดการ Traffic Data มันจะถูกควบคุมโดยวิ่งไปที่ Physical Virtual Function แล้วก็วิ่งผ่านเทคโนโลยี SRIOV นะครับไปเลยดังนั้นการที่จะมา handle traffic โดย VMware เนี่ยมันจะใช้ทรัพยากรน้อยกว่าน้อยกว่าแบบที่เราไม่ใช้นะครับนั่นคือข้อดีนะครับมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่เรา deployment VMware เนี่ยในท่าปกตินะพี่รักต้องบอกก่อนอันนี้เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าในบางงานมันจำเป็นจะต้องใช้ SRIOV แล้วถ้ามันใช้มันต้องใช้ยังไงมันช่วย improve อะไรมันช่วย improve เรื่อง network มันช่วย improve network เองเนี่ยมัน improve โดยการที่มันลดภาระของ CPU ครับนะนอกจากเทคโนโลยี SIOV มันยังมี RDMA ที่มาด้วยนะ RDMA หรือ Rocky นะครับที่เทคโนโลยีที่มันเวลา Network Traffic มันคุยเนี่ยมันจะไม่อาศัย CPU นะครับมันจะถูกเทคโนโลยีนี้ direct ตรงวิ่งเข้าไปเลยนั่นแหละซึ่งปกติมันจะมากับเทคโนโลยีถ้าเป็น Network นะ RDMA นะครับและ RDMA เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาเปิดผ่าน Virtual แต่ถ้าเป็น Virtual เขาจะพูดถึง SRIOV นะครับแต่ถ้าเป็น RDMA จะเป็นเทคโนโลยีที่เราลง OS นะครับผ่านเครื่องสดๆเลยนะครับหรือ Physical ก็มี OS เป็น Linux แล้วเปิด RDMA นะครับฝั่งสวิตช์นะครับสวิตช์ก็มีเทคโนโลยีที่เป็น RDMA พอเปิด2ฝั่งเวลาคุยกันนะครับ CPU ไม่ต้องมาประมวลผลทราฟฟิกอะไรเยอะมันก็ช่วยลดในแง่ของ
การใช้ทรัพยากรของ CPU แล้วพอส่งผ่านโปรโตคอลที่เป็น RDMA ปุ๊บเทคโนโลยี RDMA มันช่วยทำให้การจัดการทราฟฟิกได้เยอะขึ้นนะครับได้ดีขึ้น performance ดีขึ้นนะครับแต่ SIOE มันเอาไว้ใช้ในกรณีที่คุณมี virtualization คุณจะใช้ physical ตรงๆกับทุก VM gate ที่มันต้องการที่จะแบบเสมือนว่าใช้ network card นั้นตรงๆซึ่ง performance มันจะดีกว่าก็ทำให้สามารถซอยย่อย physical ให้เป็น virtual physical หรือเป็น virtual function เขาเรียก virtual function นะครับซึ่งจะทำงานระหว่าง physical function กับ virtual function นะครับเสมือนว่า VM gate ซึ่งเป็น virtualization จะได้ใช้ physical NIC แบบตัวเป็นๆประมาณนั้นนะอันนี้ก็ให้ดูนะครับอันนี้ก็สื่อสารใช้งานกันได้เลยนะครับ SRIP ออกอินเทอร์เน็ตต่างๆได้เลยแต่การควบคุมเน็ตเวิร์กนะครับโดยอย่างเช่นมี VLAN อะไรต่างๆก็ยังควบคุมผ่านพอร์ตกรุ๊ปอยู่เช่นเดิมนะครับแต่อาศัยพอร์ตกรุ๊ปและ vSwitch เป็นทางผ่านวิ่งลงมาเพราะว่ามันจะเป็น physical link ไงนะครับที่เขาบอกว่า data path นะครับจำได้ใช่ไหม data path ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับแล้วก็มี control path นะว่า data มันจะวิ่งผ่านช่องทางไหนนั่นแหละนะโอเคนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ลองดิสคัสกันได้ถ้าหากว่านะครับเพื่อนๆสนใจนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ต้องจบไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ